ลองจินตนาการดูนะครับถ้าพวกเราเอาเวลาทั้งหมดที่เคยใช้นั่งอ่านหนังสือจิตวิทยาพัฒนาตัวเอง หรือแบบการนั่งฟังพอดแคสต์ไลฟ์โค้ชทั้งหลายมารวมกันเนี่ยอือหือป่านนี้พวกเราคงบรรลุเป็นเซียนที่จิตใจสงบนิ่งที่สุดในโลกไปแล้วล่ะครับเนาะน่าจะจริงนะคะ คือคงนิ่งสนิทกันไปหมดแล้ว ใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงคืออะไรในความเป็นจริงคือพอมีรถคันข้างๆขับมาปาดหน้าเราบนทางด่วนปุ๊บหรือแค่แบบเจ้านายส่งอีเมลมาด้วยน้ำเสียงที่ดูแข็งกว่าปกตินิดหน่อยเข้าใจฟีลเลยค่ะ สติที่อุตสาห์สะสมมาทั้งหมดนี่มันแทบจะขาดผึ่งเลยครับเราปรี๊ดแตกได้ในเสี้ยววินาทีเลยใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันเหมือนเป็นปัญหาคลาสสิกของคนยุคเราเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันจากแหล่งข้อมูลในวันนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อจะไขปริศนาเรื่องนี้แหละครับอือหือเรามีบทความที่นำเอาหลักปรัชญาและก็ธรรมะเนี่ยมาวิเคราะห์ในมุมมองของการใช้งานจริงภารกิจของเราคือการหาคำตอบว่าทำไมข้อมูลในสมองถึงไม่ยอมเปลี่ยนเป็นความสงบในจิตใจจริงๆสักทีมุมมองจากแหล่งข้อมูลนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเขาไม่ได้นำเสนอเรื่องพวกนี้ในฐานะของความเชื่อทางศาสนาเลยนะคะ แล้วเขามองในมุมไหนล่ะครับคือถ้าเราอ่านทะลุตัวอักษรลงไปเนี่ยมันคือคู่มือทำจิตบำบัดหรือที่เราเรียกกันว่า cognitive behavioral therapy ที่แบบเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ โอ้โหน่าสนใจมากครับใช่ค่ะปัญหาหลักที่คนยุคนี้เจอคือภาวะข้อมูลล้นแต่ผลลัพธ์ว่างเปล่าคือแบบเราเสพทฤษฎีการปล่อยวางกันจนจุกเลยนะคะแต่กลับไม่มีเครื่องมือทางสรีรวิทยาหรือจิตวิทยาจริงๆที่จะไปสับสวิตช์ความเครียดในหัวตัวเองตอนที่เกิดเรื่องขึ้นจริงๆค่ะเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันทีละประเด็นเลยดีกว่าค่ะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยจุดเริ่มต้นของการสับสวิตช์ที่ว่ามันกลับไปพูดถึงหลักการคิดที่แบบพื้นฐานมากๆอย่างเรื่องกาลามาสูตรอือหือใช่ค่ะซึ่งฟังดูเป็นคำโบราณเนาะแต่พอมาดูเนื้อในแล้วเนี่ยมันคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบบสุดโต่งเลยคือเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อตำรา อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์ หรือแบบอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเขาเล่ามาต้องลองเองใช่ไหมคะ ถูกต้องครับเขาให้ลงมือทดลองด้วยตัวเองเท่านั้นเลยสิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ก็คือท่าทีของการสอนแบบนี้มันขัดแย้งกับสัญชาตญาณการเรียนรู้ปกติของมนุษย์เรามากเลยค่ะขัดแย้งยังไงครับคือเวลาเราอยากรู้อะไรอะเรามักจะวิ่งหาคำตอบสำเร็จรูปไงคะเราอยากให้ผู้เชี่ยวชาญมาฟันธงเลยว่าต้องทำ1 2 3 4แล้วชีวิตจะดีขึ้นอ๋อคือเราชอบสูตรสำเร็จว่างั้นเถอะใช่ค่ะแต่กาลามาสูตรบอกว่าคำตอบสำเร็จรูปพวกนั้นเนี่ยต่อให้มันจะถูกต้อง100%มันก็ยังเป็นแค่คำตอบของคนอื่นค่ะมันไม่ใช่ความจริงของเราจนกว่าเราจะได้พิสูจน์มันด้วยตัวเองอารมณ์มันเหมือนกับแบบความเข้าใจที่เรามีต่อนน้ำผึ้งตามที่แหล่งข้อมูลเขายกตัวอย่างเลยครับยังไงนะคะขยายความนิดนึงได้ไหมคะคือถ้ามีคนมาอธิบายวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับความหวานของน้ำผึ้งให้เราฟังแบบบรรยายโครงสร้างโมเลกุลน้ำตาลอธิบายถึงความหนืดสีสันทองอำพันอะไรแบบนี้ อือฮึฟังดูวิชาการมากใช่ครับเราฟังปุ๊บสมองส่วนตรรกะเราเข้าใจทันทีนะว่าอ๋อน้ำผึ้งมันหวานแหละแต่ความเข้าใจระดับนั้นมันยังไม่ใช่ความหวานที่เป็นของจริงจนกว่าเราจะใช้นิ้วแตะน้ำผึ้งแล้วส่งเข้าปากอืจริงด้วยค่ะวินาทีที่ลิ้นสัมผัสรสชาติเนี่ยนั่นแหละครับคำว่าหวานถึงจะเปลี่ยนสถานะจากแค่คลังคำศัพท์ในสมองกลายมาเป็นประสบการณ์ตรงของเรา โหเป็นการขยายความที่เห็นภาพกระบวนการทำงานของสมองได้ชัดเจนมากเลยค่ะครับผม คือการรู้ทฤษฎีเนี่ยมันทำงานผ่านสมองส่วนหน้าที่รับผิดชอบด้านความคิดและเหตุผลใช่ไหมคะอือฮึแต่ประสบการณ์ตรงมันดึงเอาระบบประสาทสัมผัสทั้งหมดเข้ามาเกี่ยวข้องธรรมะหรือจิตวิทยาก็เหมือนกันค่ะตราบใดที่มันยังเป็นแค่ข้อมูลมันก็ต้านทานความทุกข์ไม่ได้หรอกค่ะเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเวลาที่คนเราเกิดความทุกข์หรือเกิดอารมณ์รุนแรงปุ๊บร่างกายมันไม่ได้ตอบสนองด้วยตรรกะค่ะแต่มันตอบสนองด้วยสัญชาตญาณล้วนๆเลยผมขอโยงไปถึงเรื่องการปั่นจักรยานเลยแล้วกันเพราะผมว่ามันคล้ายกันมากน่าสนใจค่ะยังไงคะคือมันเหมือนกับว่าเราพยายามจะปั่นจักรยานด้วยการนั่งท่องตำราฟิสิกส์อะครับเราอาจจะแบบจำสูตรแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางได้เป๊ะท่องวิธีรักษาสมดุลด้วยทุกบรรทัดเลยอือฮึแต่พอเรากระโดดขึ้นไปนั่งบนเบาะแล้วถีบบันไดปุ๊บเราก็ยังล้มหัวทิ่มอยู่ดีอะครับ
ใช่เลยค่ะ ทฤษฎีเป๊ะแต่ปฏิบัติไม่ได้ เพราะการเข้าใจทฤษฎีสมดุลด้วยสมอง กับการรู้สึกถึงสมดุลด้วยกล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยมันพูดกันคนละภาษาเลยครับนั่นแหละค่ะคือจุดบอดที่ใหญ่ที่สุดของการพยายามจัดการความเครียดด้วยการนั่งอ่านหนังสือค่ะ อืมกล้ามเนื้อแห่งความรู้สึกตัวของเรามันไม่เคยถูกฝึก พอวิกฤตมาเยือนปุ๊บ สมองส่วนตรรกะที่เราใช้จำทฤษฎีเนี่ย มันจะถูกชัตดาวน์ไปก่อนเพื่อนเลยค่ะ เหลือแค่สมองส่วนอารมณ์ที่เข้ามาควบคุมร่างกายแทน โอเค ผมเริ่มเห็นภาพแล้วครับว่าทำไมการอ่านคู่มือมันถึงไม่ช่วยให้เราปั่นจักรยานเป็น ค่ะนั้นแล้วแบบพวงมาลัยมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ เราจะขึ้นไปนั่งคร่อม แล้วเริ่มฝึกปั่นจักรยานในโลกของจิตใจได้ยังไง ในเมื่อเราจับต้องมันไม่ได้เลย แหล่งข้อมูลให้คำตอบที่ท้าทายมากค่ะ เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปหาเครื่องมือที่ไหนไกลเลย แล้วมันอยู่ไหนล่ะครับ ห้องทดลองที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการพิสูจน์เรื่องนี้ ก็คือร่างกายและจิตใจที่เราใช้นั่งคุยกันอยู่นี้แหละค่ะ อ้าวใกล้ตัวแค่นี้เองเหรอครับ ใช่ค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ต้องเอามาใช้เปิดห้องทดลอง ก็คือการดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเลย แค่ดูลมหายใจเนี่ยนะครับ ค่ะ แค่รู้สึกตัวตอนลมเข้า แล้วก็รู้สึกตัวตอนลมออก ไม่ต้องเกรงไม่ต้องพยายามทำสมาธิให้ตัวลอยได้อะไรแบบนั้นนะคะ แค่นั่งดูมันเหมือนคนนั่งดูคลื่นทะเลกระทบฝั่งก็พอค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากๆ คือพอพูดถึงการดูลมหายใจเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะฟีลแบบโถเอ้ยนึกว่าจะมีเคล็ดลับอะไรที่มันล้ำลึกกว่านี้ ใช่ค่ะ มันฟังดูธรรมดามาก มันฟังดูง่ายจนน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่แหล่งข้อมูลเขาท้าทายเลยนะว่า ลองทำดูจริงๆ แค่1 นาที แบบจับเวลาเลย60 วินาทีท้วน แล้วคุณลองหรือยังคะ ผมสารภาพตรงนี้เลยนะว่าผมลองแล้วและผมหลุดโฟกัสไปตั้งแต่ช่วงวินาทีที่12แล้วมั้งครับ โอ้โห ไวมากนะคะนั่น ใช่ครับ คือใจมันวิ่งกระเจิดกระเจิงไปคิดถึงเรื่องเมื่อวาน กระโดดไปเรื่องแบบเย็นนี้จะกินอะไรดี คือมันหนีไปหนีมาตลอดเวลาเลยครับ สิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า ในสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัยที่สุด เงียบสงบที่สุดเนี่ย เราแค่นั่งเฉยๆ ดึงความสนใจไว้ที่ลมหายใจตัวเอง แค่60วินาทีเรายังทำไม่ได้เลย อืม จริงด้วยครับ จิตใจเรายังคงทรยศแล้วก็วิ่งหนีการควบคุมของเราไปตลอดเวลาแล้วนับภาษาอะไรกับตอนที่เราต้องไปเผชิญหน้ากับแบบความกดดันในการทำงานหรือความขัดแย้งกับคนอื่นในชีวิตจริงล่ะคะ นั่นสิครับ กลายเป็นว่าการทดลอง1 นาทีนั้นเนี่ย แทนที่มันจะทำให้ผมรู้สึกสงบ มันกลับทำให้ผมตระหนักถึงความน่ากลัวบางอย่าง ความน่ากลัวแบบไหนคะ ก็คือแบบจริง ๆ แล้วเราไม่ได้เป็นเจ้านายของความคิดตัวเองเลยอะครับ แต่การตระหนักรู้ถึงความน่ากลัวตรงนั้นแหละค่ะ คือเป้าหมายที่แท้จริงของการทดลองนี้เลย เอ้า ไม่ใช่เพื่อให้ใจสงบหรอครับ ไม่ใช่ซะทีเดียวค่ะ หลายคนคิดว่าพอนั่งดูลมหายใจแล้วใจลอย แปลว่าตัวเอง แบบล้มเหลวในการทำสมาธิใช่ไหมคะ ใช่ครับ ผมก็คิดแบบนั้น แต่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นมุมมองที่กลับตาลปัดเลยค่ะ วินาทีที่คุณรู้ตัวว่า เอ้า ใจมันแอบหนีไปคิดเรื่องอื่นอีกแล้ว วินาทีนั้นต่างหากค่ะ คือการตื่นรู้ครั้งแรก โห ฟังดูยิ่งใหญ่จังครับ มันคือครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่คุณถอยตัวเองออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์แทนที่จะกระโจนลงไปคลุกคลีกับความคิดนั้นค่ะ โอ้โห พอขยับมุมมองแบบนี้เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ make sense ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เหมือนเราเพิ่งจับโจรที่แอบเข้ามาขโมยความสนใจเราได้เป็นครั้งแรกเลย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ทีนี้ผมอยากจะขอขยับสเกลขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ได้เลยค่ะ เรื่องอะไรคะ ถ้าความฟุ้งซ่านตอนดูลมหายใจ มันคือโจรขโมยของเล็กๆน้อยๆแล้วถ้าเราต้องรับมือกับแบบผู้ก่อการร้ายติดอาวุธหนักอย่างความโกรธขั้นรุนแรงล่ะครับ น่าสนใจค่ะ สมมุติว่ามีคนมาด่าเราแรงๆต่อหน้าเลย กลไกการเฝ้าดูแบบนี้มันมันยังจะใช้ได้ผลอยู่ไหมครับ แหล่งข้อมูลเสนอวิธีการรับมือที่น่าสนใจมากค่ะ และอาจจะสวนทางกับหลายทฤษฎีที่เราเคยได้ยินมาเลยนะคะ เขาแนะนำว่ายังไงครับ เขาแนะนำว่าเมื่อความโกรธก่อตัวขึ้นปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ห้ามทำอะไรเลยค่ะ ห้ามพยายามแก้ปัญหาตอนนั้น และที่สำคัญคือห้ามพยายามกดทับความโกรธนั้นเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอแย้งตรงนี้เลยครับ เชิญเลยค่ะ วิธีนี้มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอครับ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยสังคมหรือแม้แต่หนังสือจิตวิทยาบางเล่ม ก็มักจะบอกให้เราเรียบจัดการอารมณ์ด้านลบสิ
ให้สะกดกลั้นมันไว้ ให้นับ1 ถึง 10อือฮึใช่ค่ะ เรามักจะโดนสอนมาแบบนั้น หรือให้เรียบเดินหนีไปหาอะไรทำเบี่ยงเบนความสนใจไปดูซีรีส์ฟังเพลง เพื่อไม่ให้เราหลุดบ่าพูดอะไรแย่ๆออกมา ค่ะ พูดง่ายๆ คือเราถูกสอนให้วิ่งหนีหรือไม่ก็สาดน้ำดับไฟมาตลอด แต่ข้อมูลนี้กลับบอกให้เราเบิกตาโพลงจ้องมองกองไฟแห่งความโกรธนั้นไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยนะมันจะไม่ทำให้ไฟยิ่งลามเหรอครับ คือถ้าเรามองในเชิงจิตวิทยา ประสาทวิทยา หรือ neuroscience นะคะ กระบวนการนี้มันมีเหตุผลรองรับที่แข็งแรงมากค่ะ ยังไงครับ อธิบายกระบวนการในสมองให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ ได้ค่ะ เวลาที่เราพยายามกดความโกรธ หรือพยายามจะเถียงกลับเนี่ย สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารมณ์และสัญชาตญาณเอาตัวรอด มันจะทำงานอย่างหนักเลยค่ะ สมองส่วนอารมณ์มันกำลังพุ่งปรี๊ดเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ทันทีที่เราเปลี่ยนโหมดนะเป็นผู้สังเกตการณ์พยายามวิเคราะห์ว่าความร้อนบนหน้ามันอุณหภูมิประมาณไหน หน้าอกมันตึงแค่ไหน อืม กระบวนการเฝ้าสังเกตนี้ล่ะค่ะ จะเป็นการบังคับสับสวิตช์การทำงานกลับมาที่สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนของตรรกะและการรู้ตัวค่ะ โห แปลว่าเรากำลังใช้กลไกทางชีววิทยา เพื่อแยกความรู้สึกออกจากการตอบสนองใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ คือเหมือนเรายอมรับว่าไฟมันกำลังไหม้แหละ แต่เราเลือกที่จะยืนดูมันอยู่ห่างๆ แทนที่จะเอามือไปจับถ่านร้อนๆเอาไว้ เป๊ะเลยค่ะ และเมื่อเราเฝ้าดูต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่เข้าไปแทรกแซง ไม่เข้าไปเติมฟืนเนี่ย เราจะค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอารมณ์ค่ะ ความลับที่ว่านั้นคืออะไรครับ นั่นคือความโกรธมันมีอายุไขของมันค่ะ มันมีช่วงที่ก่อตัว ทวีความรุนแรงขึ้นจนถึงขีดสุด แล้วสุดท้ายมันก็จะค่อยๆแผ่วลงและสลายไปเอง อ๋อ มันไม่ได้อยู่ตลอดไป ใช่ค่ะ นี่คือการเอาหลักการที่เรียกว่าอนิจจังหรือความไม่เที่ยง มาใช้เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาอย่างแท้จริงเลยนะคะ มันไม่ใช่บทสวดมนต์เอาไว้ท่องจำแต่คือการเฝ้าดูวงจรชีวิตของอารมณ์จนเห็นประจักษ์ด้วยตาตัวเองค่ะ โหถึงการเห็นวงจรการเกิดและดับของอารมณ์ด้วยตัวเองแบบนี้เนี่ย มันน่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แบบฝังลึกกว่าการจำคำคมปรัชญาไปตลอดชีวิตเลยนะครับ แน่นอนค่ะ เพราะสมองมันได้ประมวลผลข้อมูลจากประสบการณ์ตรงไปแล้วไงคะ ว่าอารมณ์พวกนี้มันทำร้ายเราไม่ได้หรอก ถ้าเราแค่ดูมันเฉย ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ เข้าเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายที่แหล่งข้อมูลเขามองไว้ มันจะเปลี่ยนรูปแบบชีวิตของคนคนหนึ่งไปในทิศทางไหนครับ ๆ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ แหล่งข้อมูลเขาได้แบ่งคนออกเป็น2 ขั้วอย่างชัดเจนเลยนะคะ สองขั้วยังไงบ้างครับ ขั้วแรกคือพวกนักสะสมทฤษฎีค่ะ คนกลุ่มนี้ชอบอ่าน ชอบฟังธรรมะ หรือฟังไลฟ์โค้ชเยอะมาก พวกเขาสามารถแบบถกเถียงเรื่องปรัชญาการใช้ชีวิตได้เป็นฉากๆเลย อธิบายหลักการได้ลึกซึ้งมาก อือฮึฟังดูเป็นคนเก่งทีเดียวนะครับ เก่งทฤษฎีค่ะ แต่พอเจอเรื่องกระทบกระทั่งในชีวิตจริงปุ๊บ กลับเป็นคนที่หัวเสียได้ง่ายที่สุด และก็เก็บความขุ่นมัวไว้ได้นานที่สุดเลยค่ะ อ้าว ก็คือคนที่มีแผนที่อยู่ในมือเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เคยก้าวเท้าเดินออกไปสัมผัสสถานที่จริงเลยนั่นเอง ใช่ค่ะ ในขณะที่ขั้วที่2คือนักปฏิบัติ คนกลุ่มนี้เขาอาจจะจำชื่อทฤษฎีไม่ได้ อธิบายหลักการวิทยาศาสตร์เบื้องหลังไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ แล้วต่างจากกลุ่มแรกยังไงครับ แต่พวกเขาหมั่นเฝ้าสังเกตใจตัวเองในห้องทดลองเล็กๆทุกวันค่ะ สิ่งที่คนกลุ่มนี้มีคือความสงบที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งแหล่งข้อมูลใช้การเปรียบเทียบเรื่องการรักษาโรค เพื่ออธิบายความแตกต่างนี้ไว้อย่างแบบคมคายมากค่ะ อ่า ผมจำได้ละเรื่องยาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ผมอยากขยายความนิดหนึ่ง ผมว่ามันคล้ายกับเรื่องการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันมากกว่าแค่การกินยาแก้ปวดปกติด้วยซ้ำไปครับ น่าสนใจค่ะ ขยายความยังไงคะ ลองเล่าให้ฟังหน่อย คือสมมุติว่าธรรมะหรือการฝึกสติเนี่ยเป็นเหมือนวัคซีนที่สร้างระบบภูมิคุ้มกันให้จิตใจใช่ไหมครับ อือฮึ การเอาแต่อ่านหนังสือจิตวิทยาหรือแบบฟังพอดแคสต์เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เรานั่งศึกษาส่วนผสมของวัคซีนอย่างละเอียดเลย คือรู้หมดเลยนะ ว่ามันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิดไหน ค่ะ แต่เรากลับไม่ยอมฉีดวัคซีนนั้นเข้าตัวเราจริงๆ พอเชื้อไวรัสซึ่งก็คือเหตุการณ์แย่ๆในชีวิต หรือคำพูดร้ายๆของคนอื่น พุ่งเข้ามาปะทะ ร่างกายเราก็ต้านทานไม่ได้เลย ใช่เลยครับ ร่างกายต้านทานอะไรไม่ได้เลย เพราะเรามีแต่ความรู้ระดับฉลากยา แต่เราไม่มีภูมิคุ้มกันในระบบเลือดจริง โห เป็นอุปมาที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ ๆ ขอบคุณครับ การฝึกรู้สึกตัวเนี่ย
มันไม่ได้แปลว่าไวรัสหรือเรื่องร้ายๆจะไม่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ เรายังคงต้องเจอกับแบบรถติดเจ้านายด่าหรือปัญหาการเงินอยู่ดีค่ะ คือปัญหาไม่ได้หายไปไหน ใช่ค่ะ แต่วัคซีนแห่งความรู้สึกตัวที่เราค่อยๆฉีดสะสมไว้เนี่ยมันจะเข้าไปเทรนเม็ดเลือดขาวให้คอยดับจับอารมณ์โกรธหรือเศร้าทันทีที่มันเริ่มก่อตัวเลยค่ะ อืม แล้วก็จะจัดการลดทอนความรุนแรงของมันลง ก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นไข้ใจขั้นรุนแรงที่ทำให้เราเป็นทุกข์เจียนตายค่ะ แล้ววิธีการฉีดวัคซีนที่ว่านี้เนี่ยในทางปฏิบัติแล้ว แหล่งข้อมูลเขาแนะนำให้เราเริ่มต้นยังไงครับ แบบต้องหนีเข้าป่าไปปลีกวิเวกเป็นเดือนๆเลยหรือเปล่าครับ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือตัดขาดจากโลกภายนอกเลยค่ะ แหล่งข้อมูลแนะนำวิธีการที่ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็แบบกลมกลืนกับชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เช่นเริ่มจากการตั้งใจดูลมหายใจจริงๆ แค่วันละ 5 นาทีตอนตื่นนอนหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะ แค่วันละ 5 นาทีเองเหรอครับ ใช่ค่ะ จากนั้นในระหว่างวันก็แค่เปลี่ยนช่วงเวลาสั้นๆ ให้กลายเป็นห้องทดลองค่ะ เช่น ตอนที่ยืนรอรถไฟฟ้า ตอนที่รถติดไฟแดงหรือตอนที่กำลังล้างจาน อือหือแล้วให้ทำยังไงครับตอนนั้น แทนที่จะหยิบมือถือขึ้นมาไถให้เปลี่ยนมาเป็นการสังเกตความรู้สึกที่ฝ่าเท้า สังเกตความเย็นของน้ำที่กระทบมือ หรือแค่แบบรู้ทันความหงุดหงิดเวลาคันข้างหน้าขับรถช้าทำแค่นี้ละค่ะ สะสมไปทีละหยด2 หยดทุกวัน ฟังดูเป็นรูปธรรมและไม่ต้องใช้ความพยายามที่ฝืนธรรมชาติเลยนะครับ แค่เปลี่ยนเหตุการณ์ธรรมดาให้กลายเป็นพื้นที่สำหรับสังเกตปฏิกิริยาของตัวเอง ใช่เลยค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าให้ผมรวบยอดแก่นแท้ของข้อมูลทั้งหมดที่เราสกัดมาคุยกันในวันนี้นะครับ ค่ะ ผมคิดว่าใจความที่สำคัญที่สุดคือทฤษฎี ปรัชญา หรือแม้แต่คำสอนระดับโลกทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราท่องจำหรือเอาไปตั้งไว้บนหิ้งเพื่อกราบไหว้นะครับ อือหือ แต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องมือ หรืออุปกรณ์การทดลองที่แบบรอให้พวกเราแต่ละคนหยิบมันเข้าไปใช้ในห้องปฏิบัติการทางจิตใจของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยประสบการณ์และหยาดเหงื่อเราเองครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วเพื่อการเคารพจิตวิญญาณของการลามาสูตรที่แหล่งข้อมูลพยายามสื่อสารนะคะ ครับ ดิฉันคงต้องขอยืมประโยคทิ้งท้ายมาใช้ตรงนี้เลยว่า อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งใด แม้กระทั่งคำอธิบายหรือบทวิเคราะห์จากการสำรวจข้อมูลในเชิงลึกของเราในวันนี้ค่ะ อ้าว ให้พวกเราพูดมาตั้งนานไม่ให้เชื่อซะงั้น ใช่ค่ะ สิ่งที่เราทำได้คือการชี้เป้าให้เห็นว่าเครื่องมือหน้าตาเป็นอย่างไร แต่มันเป็นความรับผิดชอบของทุกคน ที่จะต้องนำมันไปลองใช้ ลองสังเกตลมหายใจ ลองเฝ้าดูความโกรธของตัวเองดูสักครั้งนะคะ อืม จริงด้วยครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วความสงบหรืออิสรภาพจากความทุกข์มันไม่ใช่ของที่หาโหลดได้จากอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองในทุกลมหายใจ เป็นการปิดลูปเนื้อหาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ก่อนที่เราจะลากันไป ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนลองนำไปสำรวจตัวเองกันต่อครับ เรื่องอะไรคะ จากที่เราคุยกันมาตลอดเนอะว่าการรู้ทฤษฎีมันไม่เท่ากับการมีประสบการณ์ตรง ลองมองย้อนกลับไปสำรวจชีวิตของพวกเราในตอนนี้ดูสิครับ อือหือ ว่ามีความเชื่อระดับแกนกลางเรื่องไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบนิยามความสำเร็จ รสนิยมความชอบ หรือแม้แต่ความเชื่อที่เรามีต่อคุณค่าในตัวเองเนี่ย ค่ะ ที่จริงๆแล้วเราเผลอไปรับมันมาจากการเอาแต่อ่านฉลากย้า หรือคำตัดสินที่คนอื่นเขาเขียนเอาไว้ให้ โดยที่เราไม่เคยก้าวออกไปเผชิญหน้า ไม่เคยลองล้ม ไม่เคยลองลิ้มรสชาติ เพื่อพิสูจน์ความเชื่อเหล่านั้นด้วยตัวเราเองเลยสักครั้งเดียว โห เป็นคำถามที่จี้จุดมากเลยค่ะ เพราะบางทีความผิดพลาดที่สร้างความทุกข์ให้เรามากที่สุด อาจจะไม่ได้เกิดจากการที่เราขาดความรู้หรอกครับ แล้วเกิดจากอะไรคะ แต่อาจจะเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตโดยหลงเชื่อมาตลอดว่า แผนที่บนแผ่นกระดาษมันคือสถานที่จริงนะสิครับ ลองไปเปิดห้องทดลองของตัวเองกันดูนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ